เป็นไปด้วยความราบรื่นโชคดีนะครับคิวอยู่73ท่านต่อไปเชิญครับโฮเทลเซียเซเว่นวิสกี้มายูนิฟอร์มเดี๋ยวจะรับได้สกีมายูนิฟอร์มเชิญครับสวัสดีครับโฮเทลเซียร่าเซเว่นอัลฟาจูเลียตจากโฮเทลเซียร่าเซเว่นวิสกี้มายูนิฟอร์มร่วมทดสอบสัญญาณรับได้ KLK 5 เอสมิเตอร์5ครับ73ขอบคุณครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะรับได้สกีมายูนิฟอร์มนะครับ